สุ่นกวนครั้นรวดเตียวหุยจูล่งติดตามมาชิงเอาอาเต้ากลับไปแล้วยังฆ่าจิวเซียนคนสนิทเคยใช้สอยตายสิคนนี้ก็มีความโกรธนักทีเดียวบัดนี้สิ้นที่กีดขวางแล้วนี่คือนางซุนหยินน้องสาวตนกลับมาเมืองการต่างด้วยสุ่นกวนก็ประกาศก้องทีเดียวว่าบัดนี้น้องเรากลับมาได้แล้วอันเล่าปีกับเราก็ขาดจากประเพณีที่จะผูกพันเกี่ยวดองกันสืบไปเราจะยกทหารไปตีเอาเมืองเกงจิ๋วคืนให้จงได้นี่สุ่นกวนประกาศศึกออกมาชะนี้เลยทีเดียวเพราะได้ตัวน้องสาวกลับมาแล้วล่ะสุ่นกวนก็จึงให้เรียกหาขุนนางทหารทั้งปวงเข้ามาปรึกษากันทีเดียวแล้วก็กะเกณฑ์กองทัพที่จะยกไปสุ่นกวนแค้นมากถึงกับประกาศออกมาทีเดียวแล้วว่าเราปีกับเราขาดจากประเพณีที่จะผูกพันกันสืบไปเราจะยกทหารไปตีเมืองเกงจิ๋วคืนให้ได้แล้วก็เรียกขุนนางที่ปรึกษาทั้งปวงมาปรึกษาแล้วก็สั่งเกณฑ์กองทัพที่จะยกไปก็พอดีมาใช้มาบอกว่าเนี่ยเรื่องของก๊กทั้งสามเนี่ยมันเป็นอย่างนี้คือมันต้องคานกันไว้อยู่ตลอดเวลานี่คือมาใช้มาบอกว่าบัดนี้โจโฉจะยกกองทัพมารบเอาเมืองกังสังนี่ข่าวศึกมาซะอย่างนี้สุ่นกวนก็สั่งให้งดกองทัพที่จะไปบดขยี้เกงจิ๋วไว้ก่อนต้องระงับไว้ก่อนแค้นอันเป็นส่วนตัวที่ต้องชำระนั้นระงับไว้ก่อนแล้วก็ปรึกษาด้วยขุนนางที่จะต่อสู้ด้วยโจโฉล่ะก็ต้องหันมาทางด้านนี้ขณะนั้นก็พอดีมีขุนนางมารายงานข่าวอีกข่าวว่าบัดนี้เตียวเหียนซึ่งป่วยอยู่และไปรักษาตัวที่บ้านนั้นถึงแก่ความตายแล้วทำหนังสือไว้ท่านฉบับหนึ่งสุ่นกวนก็รับหนังสือนั้นมาฉีกผนึกออกอ่านดูเตียวเหียนนี่เป็นที่ปรึกษาคนสำคัญคนหนึ่งละในหนังสือนั้นเป็นใจความว่าท่านจะอยู่ในเมืองกังตังนั้นมิได้ขอให้ยกไปตั้งอยู่ในเมืองเบาะเหลงโดยเห็นภูมิฐานกว้างขวางจะเป็นที่ตั้งตัวเป็นใหญ่ได้นี่ราขุนนางของเขานี่เป็นอย่างนี้คือถึงจะตายแล้วแต่ก็ยังมีความผูกพันด้วยความจงรักภักดีเป็นห่วงเป็นใยต่อบ้านเมืองเขาไม่ได้เป็นห่วงเป็นใยต่อตัวเองที่จะเจ็บจะตายอย่างไรหรอกเขาเป็นห่วงเป็นใยต่อบ้านเมืองมีหนังสือบอกกล่าวสุ่นกวนไว้ดังนี้สุ่นกวนได้รับหนังสือนี้ก็รำลึกนึกถึงเตียวเหียนที่มีความจงรักภักดีต่อบ้านเมืองสุ่นกวนก็ร้องไห้แล้วก็ว่าแก่ขุนนางทั้งปวงว่าเตียวเหียนนี้มีความรักใคร่เราโดยสุจริตแม้จนจะตายแล้วยังทำหนังสือไว้ให้แก่เราเพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปภายหน้าควรที่เราจะทำตามสุ่นกวนว่าดังนี้แล้วก็กะเกณฑ์ให้ทหารไปกระทำเมืองเบาะเหลงถือไปซ่อมแซมค่ายคูประตูหอรบให้มันเข้มแข็งมั่นคงละลิบองก็เข้ามาว่าแกสุ่นกวนว่าบัดนี้โจโฉยกกองทัพมาการก็จวนจะถึงอยู่แล้วขอท่านในฐานเร่งไปขุดสนามเพราะรับกองทัพโจโฉณปากน้ำยี่สูลิบองเข้ามาแนะนำชนี้อีกสุ่นกวนเห็นชอบโดยก็เกณฑ์ฐาน 30,000 ไปทำการตั้งรับกองทัพโจโฉทั้งกลางวันกลางคืนให้แล้วเสร็จโดยเร็วคือไปขุดสนามเพาะไว้ก่อนข้างฝ่ายติวเจียวซึ่งเป็นที่ปรึกษาคนหนึ่งได้เข้ามาว่ากับโจโฉว่าอันขุนนางทั้งปวงซึ่งเป็นข้าเฝ้าพระเจ้าเฮียนเต้นั้นผู้ใดจะมีความชอบเหมือนโจเม้งเต้โฉซึ่งเป็นมหาอุปราชนี้ก็หามิได้ ครั้งนี้ท่านประกอบด้วยอุตสาหะตากแดดทนฝน
ยกทหารไปเที่ยวปราบปรามฆ่าขอบขันตเสมาให้ราบคาบทนุบำรุงบันดินพระเจ้าเฮียนเต้ให้อยู่เย็นเป็นสุขนี่ความคิดเห็นของติ้วเจียวเขาเห็นอย่างนี้ว่าโจโฉน่ะดีถ้ามองด้านนี้ก็จะผิดอย่างไรโจโฉเป็นข้าในพระเจ้าเฮียนเต้ตำแหน่งมหาอุปราชในพระเจ้าเฮียนเต้แห่งเมืองฮูโตะได้กระทำอย่างนี้ก็ต้องปราบปรามบ้านเล็กเมืองน้อยทั้งปวงที่กระด้างกระเดืองให้ขึ้นต่อเมืองหลวงเพื่อจะอยู่เย็นเป็นสุขอาณาประชาราษฎรทั้งปวงก็มีความยินดีนักหนาและแผ่นดินพระเจ้าเฮียนเต้ก็คืนบริบูรณ์เป็นปกติความชอบของท่านครั้งนี้ก็ยิ่งกว่าความชอบของลิบองซึ่งเป็นอุปราชของพระเจ้าจิ้วบุญอ๋องเสียอีกนี่ติ้วเจียวยกเรื่องในอดีตมากล่าวดังนี้ซึ่งท่านจะตั้งอยู่ในมหาปราชนี้หาควรไม่ขอให้เรื่อนเป็นที่อุยกงประกอบด้วยยศศักดิ์อีก9ประการจึงจะสมกับความชอบของท่านนี่ความตอนนี้ความจริงเป็นเรื่องของเมืองฮูโตะติวเจียวเป็นที่ปรึกษาของโจโฉนะครับกราบขออภัยนิดหนึ่งติวเจียวที่ปรึกษาของโจโฉเข้าไปพูดกับโจโฉอย่างนี้เข้าไปพูดกับโจโฉนะครับว่าโจโฉเนี่ยเป็นผู้ประกอบคุณงามความดีมากมายหลายประการเนี่ยก็ควรจะมียศศักดิ์อันยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกจึงจะสมกับความชอบของท่านนี่โจเมงเต้โฉก็ฟังติวเจียวที่ปรึกษาใหญ่นี่กล่าวเย็นยอสรรเสริญตนอย่างนี้เพลินไปทีเดียวติวเจียวก็กล่าวต่อไปอีกว่าอันยศ9ประการนั้นประการหนึ่งให้ขี่รถเข้าเฝ้าเทียมม้า8ตัวประการหนึ่งแต่งตัวอย่างลูกหลวงเอกประการหนึ่งให้มีดนตรีแตรสังประโคมเช้าค่ำประการหนึ่งที่อยู่ให้ทาชาติอย่างเรือนหลวงทาชาติคือทาสีแดงประการหนึ่งมีท้องพระโรงเป็นที่ออกว่าราชการแก่ขุนนางทั้งปวงประการหนึ่งมีหมู่ทหาร300รักษาองค์ประการหนึ่งให้แห่แหนโดยขบวนอย่างเสด็จมีที่ประพาสประการหนึ่งมีทหารถือเกาทันแซงนอกในซ้ายขวาโดยขนาดประการหนึ่งจะไปแห่งใดให้มีเจ้าพนักงานชูกระถางธูปแห่ไปข้างหน้าอย่างแห่เสด็จนี่ติ้วเจียวเข้ามากล่าวแก่โจโฉอย่างนี้ว่าจะต้องสถาปนายศใหญ่ขึ้นไปและที่จะใหญ่กันยังไงล่ะก็9ประการดังกล่าวแล้วนี่แหละนี่ซุนฮกได้ฟังติ้วเจียวพูดเช่นนั้นก็จริงว่าซึ่งเตียวเจียวว่าทั้งนี้ข้าพเจ้ามิเห็นชอบอันมหาอุปราชจะทำตามนั้นมิได้ด้วยแต่แรกมหาอุปราชซ่องสุมผู้คนและฐานทั้งปวงก็ตั้งใจจะสนองพระเดชพระคุณพระเจ้าเฮียนเต้ให้แผ่นดินเป็นสุขโดยสุจริตเพราะว่าเป็นข้าแผ่นดินของท่านทำถึงจะมีความชอบสักเท่าไรก็ตามก็ควรจะต้องเคารพกันตามประเพณีข้ากับเจ้าโจโฉกำลังอิ่มปลื้มอยู่กับคำของติวเจียวแต่ฟังซุนฮกมาขัดเข้ากระนี้ก็โกรธหน้าบึ้งทีเดียวติวเจียวก็จึงว่าการจะทำอันใดมีผู้ขัดขวางไว้ชนี้จะเชื่อฟังมิได้นี่ติวเจียวท่านว่าชนี้เชื่อฟังมิได้และติวเจียวนี่แหละก็เป็นผู้แต่งเรื่องราวกราบทูลพระเจ้าเฮียนเต้ขอให้แต่งตั้งเลื่อนที่มหาอุปราชขึ้นเป็นอุยกงพระเจ้าเฮียนเต้ก็อนุญาตให้เอาละได้รับการอนุญาตละ
ซุนฮกนี่ต้องกล่าวว่ามีความพอเหมาะพอดีพอควรอยู่มากทีเดียวละแล้วก็เป็นผู้ซื่อตรงต่อโจเม้งเจ็ดเป็นผู้ซื่อตรงต่อโจเม้งเตโฉด้วยสุจริตใจมิใช่ปรารถนาจะยกย่องสรรเสริญจนเลิศลอยพังเคลงมาแต่ประการใดน่ะหาไม่ความเหล่านี้มิได้มีอยู่ในซุนฮกหรอกซุนฮกจึงทัดทานแต่ทัดทานก็ไม่ได้ติวเจียวทำเรื่องราวกราบทูลจนองค์จักรพรรดิเฮียนเต้อนุญาตชนิซุนฮกก็ถอนใจใหญ่แล้วก็พูดว่าไม่รู้ว่าการจะเป็นถึงเพียงนี้เลยซุนฮกพูดอย่างนี้ทีนี้ความข้อนี้ก็รู้ไปถึงโจโฉก็ให้มีความน้อยใจในซุนฮกหาว่าซุนฮกเนี่ยมิได้มีกระจายจะช่วยทนุบำรุงตนไม่ส่งเสริมตนเลยกลับมาขัดมาทัดมาทานขณะนั้นเป็นตอนที่พระเจ้าเฮียนเต้เสวยราชสมบัติได้17 ปีอันนี้อยู่ในราวปีพุทธศักราช749เป็นเดือน12เป็นตอนที่โจโฉยกกองทัพไปตีเมืองกังตังพระเจ้าเฮียนเต้รับสั่งให้เอาซุนฮกไปในกองทัพด้วยซุนฮกเนี่ยก็รู้อยู่ว่าโจโฉน่ะโกรธตนคือนี่เป็นความตอนที่โจโฉก่อนจะยกทัพไปกังตังเนี่ยเกิดเหตุการณ์ความจริงเรียกว่าเล็กๆน้อยๆอันนี้ขึ้นเนี่ยติวเจียวมากราบทูลจะให้พระราชทานยศยิ่งใหญ่แก่โจโฉก็ต้องเป็นธรรมดาโจโฉก็ย่อมมีใจปรารถนาต่อยศอันยิ่งนั้นอยู่แต่ที่ซุนฮกทัดทานขึ้นเนี่ยด้วยความบริสุทธิ์ใจแห่งตนเองและก็โดยเห็นจำนงเจตนาแต่แรกนะเป็นมาด้วยดีกระทำมาด้วยดีดังถ้าจะกล่าวกันว่าเพื่อชาติเพื่อประเทศโดยทุกประการจะมีปรารถนาอื่นใดกว่านี้นะครับแต่แล้วมาบัดนี้แม้แต่น้ำใจโจเม้งเต้เองก็ดูแปลเปลี่ยนไปในทางด้านที่ปรารถนาความยิ่งใหญ่ให้ยิ่งไปกว่านี้ขึ้นไปอีกแต่ซุนฮกมาทัดทานกระนี้โจโฉโกรธซุนฮกก็รู้เมื่อโจโฉจะยกทัพไปกลางตังพระเจ้าเฮียนเต้มีรับสั่งเอาซุนฮกไปด้วยซุนฮกนี่ก็เลยเกรงอำนาจโจโฉอยู่ด้วยรู้ในโทสะโจโฉและความเจ้าปัญญาหลายประการที่จะกระทำเอาแก่ตนซุนฮกก็จึงบอกป่วยเสียโจโฉก็จึงให้เอากระบะเปล่าปิดตราประจำเสียดังหนึ่งว่าใส่ของกินให้คนเอาไปเยี่ยมไปเยือนซุนฮกแล้วเขียนเป็นอักษรไปว่าอย่าให้ผู้อื่นเปิดนี่เอากระบะเปล่าไปให้ครั้นซุนฮกเปิดขึ้นดูก็เห็นแต่กระบะเปล่าซุนฮกก็เข้าใจได้ทันทีว่าบัดนี้โจโฉคิดที่จะทำอันตรายตัวแน่แล้วก็มีความโทมนัสซุนฮกก็จึงกินยาทำลายชีวิตตนเองเสียและเมื่อซุนฮกถึงแก่ความตายนั้นอายุได้55 ปีซุนหุนผู้เป็นบุตรก็บอกเข้ามาแก่โจโฉให้ทราบโจโฉได้ทราบก็ให้มีความเสียดายรู้คุณค่าก็ต่อเมื่อตายไปเสียแล้วรู้ความจริงใจของซุนฮกก็เมื่อซุนฮกตายแล้วโจโฉก็มีความเสียดายซุนฮกหวนนึกถึงความหลังทั้งปวงทุกประการที่ได้ร่วมการกันมาทั้งสิ้นซุนฮกมีสติปัญญากล่าวชี้แนะบางประการเป็นไปด้วยความถูกความควร
โดยครบถ้วนมีบกพร่องแต่มาตอนบ้านปลายเท่านี้ที่ซุนฮกทัดทานขึ้นเนี่ยตนเองก็เสียใจที่ได้กระทำเช่นนั้นโจโฉก็ให้เงินทองไปแต่งการศพตามควรและโจโฉก็ยกกองทัพมาตั้งอยู่ณแดนเมืองยี่สูเป็นว่าเรื่องการทัพก็จะต้องดำเนินต่อไปโจเม้งเต้โฉปรารถนาที่จะรวบรวมกังตังให้เข้ามาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับฮูโตนี่แหละเมื่อยกทัพไปตั้งอยู่ในเมืองยี่สูแล้วก็ให้โจหองคุมฐาน30,000ยกไปเป็นกองตระเวนสอดแนมฟังดูกิจการต่างๆทั้งปวงโจหองก็ไปกระทำตามแล้วก็กลับมารายงานแก่โจโฉว่าชายทะเลนั้นเห็นธงปักอยู่เป็นริ้วรายไปเป็นอันมากแต่ไม่ได้เห็นผู้คนตั้งอยู่ในแห่งใดโจโฉก็มีความสงสัยไม่ไว้ใจเลยเพราะครั้งก่อนกรีธาทัพมาน่ะก็ว่าตั้งเป็น100,000ก็ยังยับเยินเตลิดเปิดเปิงกลับไปแต่ตัวบัดนี้ได้รับรายงานดังนี้มีธงปักเป็นริ้วรายไปเป็นอันมากแต่ไม่มีผู้คนนี่โจโฉก็ยกฐานรีบมาตั้งนะตำบลปากน้ำยี่สูเลยแล้วก็คุมฐานเอกประมาณ100 เศษนี่คัดแต่ฐานเอก100 เศษขึ้นไปดูบนเนินเขาก็เห็นเรือรบของกองทัพซุ่นกวนนั้นมาตั้งอยู่ฝากข้างหนึ่งและซุ่นกวนนั้นแต่งตัวกั้นสัปทนเขียวมีฐานแวดล้อมซ้ายขวาโดยขบวนโจโฉก็จึงว่าผู้ใดมีบุตรเหมือนซุ่นกวนนี้ควรจะนับถือสรรเสริญว่าดีอันมีบุตรเหมือนเล่าจ่องนั้นก็มีเสียเปล่าหาต้องการไม่นี่โจโฉกล่าวดังนี้โจโฉว่ายังไม่ทันสิ้นคำหรอกทหารของซุ่นกวนที่วางไว้ในสนามเพลาะได้ทีก็โห่ร้องยกขึ้นปิดหลังโจโฉทีเดียวซุ่นกวนกระทำไว้แล้วและซุ่นกวนก็เร่งทหารแจวเรือรบเข้าไปสกัดทางตามลำคลองโจโฉนั้นก็ตกใจทีเดียวจะโดนกลประการใดเข้าอีกแล้วก็ให้ทหารรบหักฟันฝ่าออกมานี่ดีว่าตนเอาทหารล้วนแต่คัดยอดฝีมือไปเลยจำนวน100เนี่ยในจำนวน100นี้ก็มีเขาทูอยู่ด้วยเขาทูนั้นก็คอยป้องกันใกล้ชิดมิให้มีอันตรายมาถึงโจโฉได้แล้วก็พาโจโฉแหวกวงล้อมกลับมาค่ายได้โจโฉกลับมาถึงค่ายก็สั่งปูนบำเหน็จรางวัลเขาทูเป็นอันมากทีเดียวครั้นประมาณ2 ยามคืนนั้นซุ่นกวนนี่ดำเนินการอาถรรพ์นะตั้งแต่ซุนเกียงซุนเซกมาแล้วทั้งพี่ชายและทั้งบิดาซุ่นกวนเนี่ยอาถรรพ์ซุ่นกวนนี่ก็เช่นกัน2 ยามคืนนั้นเนี่ยค่อยทหารระดมตีค่ายโจโฉเลยทีเดียวเรียกว่าปล้นเข้าปล้นค่ายเลยทีเดียวไม่ยอมละยอมวางแล้วจุดเพลิงเผาขึ้นแล้วก็ตีหักค่ายเข้าไปได้กองทัพเมืองกลางตังตีตะลุยแหวกหักค่ายโจโฉเข้าไปฆ่าฟันฐานโจโฉล้มตายเป็นอันมากโจโฉก็แตกถอยร่นไปประมาณ500 เส้นถอยร่นไปเป็นระยะทางตั้ง500 เส้นเทียหยกก็จึงว่าแกโจโฉว่าแต่ก่อนมหาอุปราชจะยกทัพไปตีแห่งใดตำบลใดก็จะค่อยไปค่อยมาดุจ1 ครั้งนี้หามิได้ย่อมมีแต่เร่งรัดทหารทั้งปวงให้ไปโดยเร็ว
ศัตรูมิทันจะรู้ตัวจัดแจงป้องกันได้คือเมื่อยกฐานไปโดยเร็วศัตรูมิทันจะรู้ตัวมิทันจะจัดแจงป้องกันตัวมหาอุปราชก็มีชัยชนะแก่ข้าศึกโดยง่ายมาครั้งนี้มหาอุปราชยกกองทัพมาละเลงใจอยู่มิได้รีบรัดเอาการให้ซึ่งควรรู้ตัวก่อนได้จัดแจงป้องกันไว้เป็นสามารถชนิดจึงเอาชัยชนะมิได้กลับเสียทีมาชนิดเทียยกได้กล่าวขึ้นเช่นนี้และณบัดนี้มหาอุปราชจะคิดทำการต่อไปนั้นเห็นจะมิได้ขอให้ท่านยกฐานกลับเมืองฮูโตก่อนเถอะปลูกเลี้ยงฐานทั้งปวงให้มีน้ำใจแล้วจึงค่อยยกกลับมาทำการใหม่ก็เห็นจะไม่เสียท่วงทีเทียยกว่าชนิดโจโฉก็ไม่ได้ว่าประการใดเทียยกก็กลับไปโจโฉก็เข้าที่พักผ่อนหลับนอนโจโฉนอนหลับอยู่วันนั้นฝันว่าได้ยินเสียงคลื่นในท้องมหาสมุทรซัดฝั่งดังกึกก้องเหมือนเสียงคนอึงคนึงอยู่ก็ลุกออกไปดูนี่ในความฝันนะก็เห็นพระอาทิตย์ดวงหนึ่งผุดขึ้นจากท้องมหาสมุทรมีรัศมีอันกล้าแล้วก็เห็นพระอาทิตย์ปรากฏอยู่บนอากาศ2 ดวงและพระอาทิตย์ที่ขึ้นจากท้องมหาสมุทรนั้นไปตกตรงเนินเขาตรงหน้าค่ายนี่เป็นความฝันโจโฉก็ตกใจตื่นขึ้นก็พอดีมีคนเข้ามาบอกว่าเวลาเที่ยงแล้วคือแต่กลางคืน2 ยามถูกสุ่นกวนตีเตลิดเปิดเปิงถอยหนีเตลิดไปตั้ง20 กิโลเมตรเนี่ยคือ500 เส้นเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลากันไกลใช้เวลากันมากกว่าจะได้หลับได้นอนนี่ก็คงค่อนแจ้งนะมาตื่นเอาเที่ยงเนี่ยฝันไปอย่างเนี้ยโจโฉก็คิดฝันนี่จะเป็นประการใดก็จัดแจงฐานมา50 คนออกไปดูที่หน้าผาตรงหน้าค่ายแหละก็แลเห็นสุ่นกวนกั้นสัปทนทองนะคราวนี้สัปทนทองแต่คราวเห็นที่อยู่กองทัพเรือนั้นสัปทนเขียววันนี้สัปทนทองแต่งตัวใส่เกราะทองยกทหารมาตามเนินเขาและขณะนั้นสุ่นกวนก็แลขึ้นมาเห็นโจโฉเหมือนกันสุ่นกวนก็หยุดทหารไว้แล้วก็เอาแส้ม้าชี้ไปที่โจโฉว่ามหาอุปราชเป็นใหญ่อยู่ในเมืองหลวงประกอบด้วยยศริงคารบริวารเป็นอันมากมีความสุขดุจหนึ่งอยู่ในวิมานควรหรือยังมิอิ่มใจอีกเล่ารู้อำนาจแก่โลกรู้อำนาจแก่ความโลภมิได้พิเคราะห์ด้วยปัญญาให้เป็นธรรมยกทหารจะมาทำร้ายแก่เราไม่สมควรเลยซึ่งควรว่าอย่างนี้โจโฉก็ตอบว่าซึ่งเรายกทหารมาทางนี้ใช่จะมีความปรารถนาสมบัติท่านนั้นหามิได้ด้วยตัวท่านก็อยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าเฮียนเต้และมิได้มีกตัญญูต่อพระเจ้าเฮียนเต้แข็งเมืองไว้มิได้ไปอ่อนน้อมฉะนี้ตัวผิดอยู่พระเจ้าเฮียนเต้จึงให้เรายกกองทัพมาจับตัวท่านนี่โจโฉก็โต้ตอบอย่างนี้จะว่าโจโฉผิดประการใดอย่างไรจะว่าสุ่นกวนถูกประการใดอย่างไรก็ว่าสุ่นกวนได้ฟังโจโฉนั้นก็หัวเราะแล้วก็จึงว่าท่านเจรจาชะนี้หามีความอายไม่
ตัวเราอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าเฮียนเต้นี้ใช่จะไม่มีกตัญญูนั้นก็หาไม่ผู้ใดมิได้ปรากฏว่าเราเป็นขบฏต่อแผ่นดินได้ยินแต่เขาเล่าลือกันว่าท่านเสียอีกล่วงบังคับขุนนางทั้งปวงมีใจกำเริบคิดการใหญ่หลวงหยาบช้าต่อเจ้าเราก็มีใจเจ็บร้อนด้วยคิดจะทำการกำจัดศัตรูแผ่นดินเสียอีกนี่สุนกวนก็กล่าวหาโจโฉเนี่ยเป็นศัตรูราชสมบัติละเอาโจโฉนี่มันก็โกรธร้องประกาศมาเลยทีเดียวว่าผู้ใดจะอาจสามารถจับสุนกวนให้เราได้ว่ายังไม่ทันขาดคำก็ยินเสียงประทัดจุดขึ้นบนเนินเขาเสียงดังสนั่นนู่นโจโฉเหลียวไปก็เห็นจิวท่ายหันตงคุมทหารยิงเกาทันระดมลงมาทางซอกเขาข้างซ้ายนี่สุนกวนนี่วางแผนที่จะจับโจโฉให้ได้นี่เตรียมพร้อมไว้ก่อนทีเดียวนี่กองนึงละจิวท่ายหันตงแล้วก็เห็นตันบูผัวเจียงคุมฐานตีกระนาบมาข้างขวาระดมยิงเกาทันมาดังหาฝนโจโฉก็ตกใจจึงถอยหลังมาจิวท่ายตันบูผัวเจียงเห็นอย่างนั้นได้ทีแล้วก็ขับฐานรีบรุกรบเข้ามาเลยทีเดียวเขาทูเห็นนั้นก็เขาทูยอดทหารเสือทหารชั้นที่หนึ่งของโจโฉเขาทูนั้นก็คุมฐานเสือเป็นอันมากยกออกจากค่ายรีบไปช่วยโจโฉก็ได้รบพุ่งกันเป็นสามารถทีเดียวกองทัพสุนกวนก็ถอยไปโจโฉก็กลับมายังค่ายได้แล้วก็จึงคิดทีเดียวโจโฉคิดทีเดียวว่าสุนกวนนี้มีวาสนามากซึ่งเราฝันเห็นว่าพระอาทิตย์ตกลงมาที่ภูเขานั้นก็เห็นจะได้แก่สุนกวนนานไปจะได้เป็นเจ้าก๊กหนึ่งนี่โจโฉทำนายสุนกวนเองเลยทีเดียวละแล้วกองทัพของโจโฉกับกองทัพของสุนกวนก็ตั้งรบกันอยู่ประมาณเดือนเศษมิได้เสียทีแก่กันมิได้แพ้ชนะแก่กันครั้นล่วงเข้าปีใหม่เป็นเทศกาลฝนตกหนักทหารทั้งปวงจะทำการรบพุ่งก็ลำบากนักสุนกวนก็จึงใช้คนถือหนังสือมาถึงโจโฉเป็นใจความว่าตัวเรากับมหาอุปราชต่างก็เป็นข้าของพระเจ้าเฮียนเต้พระเจ้าเฮียนเต้ตั้งให้ท่านเป็นเสนาบดีผู้ใหญ่ควรที่ท่านจะช่วยทนุบำรุงแผ่นดินให้อาณาประชาราษฎรอยู่เย็นเป็นสุขและกลับยกกองทัพมาทำอันตรายแก่เราให้อาณาประชาราษฎรได้รับความเดือดร้อนทั้งนี้ก็ผิดด้วยประเพณีเสนาบดีผู้ใหญ่และประการหนึ่งบัดนี้ก็เป็นฤดูฝนทหารทั้งปวงได้ความลำบากนักขอท่านได้ยกกองทัพกลับไปเถิดแม้นขืนอยู่ทำการสืบไปก็จะมีภัยมาถึงตัวท่านนี่หนังสือสุนกวนมีมาอย่างนี้ไม่ใช่ว่าอย่าทัพหรือว่าให้ต่างฝ่ายต่างเลิกกันนะไม่ใช่ถ้าก็มีหนังสือไล่โจโฉกลับไปเท่านั้นแหละโจโฉได้แจ้งหนังสือก็หัวเราะแล้วก็จึงพูดว่าสุนกวนก็มีคารวะแก่เราว่าเป็นผู้ใหญ่นี่โจไม่เตโจว่าอย่างนี้ว่าสุนกวนมีคารวะแก่เราว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็สั่งให้บำเหน็จรางวัลแก่ผู้ถือหนังสือกลับไปแจ้งแก่สุนกวนแล้วโจโฉก็เลิกทัพกลับไปเมืองฮูโตฝ่ายสุนกวนก็ยกทัพกลับไปเมืองเบาะเหลงสุนกวนเมื่อกลับมาแล้วก็มาตั้งพำนักอยู่ณเบาะเหลงเตียวเหียนที่ปรึกษาผู้ใหญ่ซึ่งวายชนไปแล้วมีหนังสือบอกกล่าวไว้ชะเนี้ยคือให้มาตั้งอยู่ที่เบาะเหลงเนี่ยเอาสุนกวนก็มาตั้งที่เบาะเหลงเนี่ยแล้วก็เรียกหาขุนนางทั้งปวงมาปรึกษาว่าบัดนี้โจโฉก็ยกกองทัพกลับไปแล้ว
ฝ่ายเล่าปีก็ยังไม่ได้กลับมาแต่เมืองเสฉวนไปตั้งอยู่ณที่ตำบลด่านแฮบางกวนเราคิดว่าจะยกกองทัพไปตีเมืองเกงจิ๋วเสียเลยทีเดียวจะเห็นประการใดซุนกวนนี่สิงร้ายทีเดียวอย่างไรก็ตามเถอะโจโฉต้องถอยตามหนังสือฉบับนั้นของซุนกวนและหนามที่ยอกอกเสียดแทงอยู่ทุกขณะคือเกงจิ๋วนี่แหละเตียวเจียวได้ฟังซุนกวนว่าจะไปตีเกงจิ๋วก็จึงว่าซึ่งจะยกกองทัพไปตีเมืองเกงจิ๋วณบัดนี้ขอให้งดก่อนด้วยเกลือกว่าโจโฉรู้เข้าโจโฉก็จะกลับยกกองทัพมาทำอันตรายแก่เมืองเราข้าพเจ้าคิดว่าขอให้ท่านมีหนังสือไปถึงเล่าเจียงว่าบัดนี้เล่าปีน่ะมิได้ซื่อต่อเล่าเจียงกลับไปเข้าด้วยกับเตียวล่อเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคิดจะย้อนกลับไปทำร้ายเสฉวนเพื่อให้เล่าเจียงมีความสงสัยในเล่าปีเสียนี่เตียวเจียววางแผนให้อย่างนี้ร้ายกาจสับสนทีเดียวและเตียวเจียวว่าต่อไปอีกว่าแล้วให้มีหนังสือไปถึงเตียวล่อฉบับหนึ่งว่าบัดนี้เมืองเกงจิ๋วนั้นเล่าปีก็มิได้อยู่ให้เตียวล่อยกทหารมาตีเอาเกงจิ๋วเถิดเห็นจะได้โดยสะดวกครั้นเล่าเจียงกับเตียวล่อได้แจ้งความดังนี้ทั้งสองประการนี้แล้วก็จะจัดกองทัพกำเริบขึ้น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 